เมื่อวานเราพูดถึงวลีนี้ครับ used to ซึ่งมีความหมายว่าเคยทำอะไรในอดีตแต่ไม่ทำแล้วจำได้ไหมวันนี้ผมขอนำเสนออีกวลีหนึ่งนะครับซึ่งดูคล้ายๆกันนะครับทำให้หลายคนสับสนแต่เชื่อไหมครับความหมายไม่เหมือนกันวลีนี้ก็คือ to be used to ที่แปลว่าเคยชินThis street is very noisy. I'm used to it. ความหมายก็คือฉันเคยชินแล้ว Do you like Thailand? Oh yes. And are you used to the language? ไม่เลย Are you used to the Thai language? คุณชินกับภาษาไทยไหมเป็นการใช้ to be used to ในรูปคำถามนะครับอย่างไรก็จำไว้ด้วยนะครับว่า to be used to หมายถึงเคยชิน